อมยุทธไม่พูดเยอะเจ๊ค่ะในปีพุทธศักราช 2187 ลีจื้อเซิงนำกำลังยึดกรุงปักกิ่งเมืองหลวงราชวงศ์หมิงนำไปสู่การล่มสลายราชวงศ์หมิงแล้วก่อตั้งราชวงศ์สุดขึ้นมาแทนแต่เมื่อแมนจูยึดกรุงปักกิ่งสิ้นสุดราชวงศ์สุดแล้วสถาปนาจักรพรรดิต้าสิงที่กล่าวมานั้นไม่เกี่ยวกับจอมยุทธเหล่านี้เลยจอมยุทธไผ่จอมยุทธต้าจอมยุทธอาร์ตสำนักใหม่ลูกยุงลายอีหยังวะฝากไว้ก่อนฝีมือมันแน่จริงเว้ยฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
แล้วสิแล้วว่าเนาะเพลงกูอ่ะมันเกี่ยวกันปันขี้เดียนใต้แดนสั่งแน่นแต่อาทิตย์ที่แล้วฟันยังละสูงเกี่ยวเส้นกันซอสูกินเข้าไปแน่มันบ่ดีนั่นเราล่ะกินแล้วบ่ฮู้จักจงไปกูนำหามันนี่